บนโซเชียลแชร์คำทำนายว่าช่วงปีใหม่นี้จะเกิดภัยพิบัติอันเนื่องจากแกนโลกพลิกรีบหาที่หลบภัยด่วนชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแกนโลกกำลังจะพลิกจริงเหรอครับมันไม่จริงอยู่แล้วฮะแต่เขามีตารางกำหนดเวลาชัดเช่น17ธันวาคม61ถึง3มกราคม62โลกจะหมุนแบบสายเอียงดาวเหนือเปลี่ยนตำแหน่งปีใหม่เราผ่านมาเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เกิดนะครับแกนโลกเรามีการสายเหมือนลูกข่างแต่ช้ามากเลยนะฮะ1 รอบเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 25,000 ปีด้วยซ้ำแล้วเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยจากการสายนี้และมันจะไม่สามารถเร็วขึ้นได้อย่างดาวเหนือก็เปลี่ยนตำแหน่งด้วยจริงๆอีก10,000 ปีข้างหน้าก็จะไม่ใช่ดาวดวงนี้เหมือนกันโลกเราไม่เปลี่ยนแปลงเร็วเขายังแชร์คลิปสัญญาณแกนโลกพลิกก็คือพระอาทิตย์ขึ้น4 ดวงไม่จริงครับภาพที่แชร์กันมามันเป็นพระอาทิตย์ทรงกรดพอแสงอาทิตย์ส่องกระทบผลึกน้ำแข็งในอากาศเกิดเป็นทรงกรดรัศมีแล้วก็ข้างๆเป็นจุดสว่าง2 จุดปรากฏการณ์เรียกว่าซันด็อกในเมืองไทยนะครับเราไม่เคยเห็นอันนี้เท่าไหร่เราอยู่ในเขตร้อนเราไม่ก็มีผลึกน้ำแข็งในบรรยากาศแล้วไม่มีโอกาสที่แกนโลกจะพลิกเหรอครับแกนโลกพลิกกลับด้านตามที่จินตนาการไม่มีนะครับ 5,000 ล้านปีที่ผ่านมาไม่เคยมีหลักฐานว่ามันพลิกนะเขายังทำนายว่าไม่เกิน7มกราคม62ดาวเคราะห์น้อยชนโลกมืด3 วัน 3 คืนไม่มีเลยฮะปัจจุบันดาวเคราะห์น้อยที่ขนาดใหญ่กว่า1 กิโลเมตรในระบบสุริยะที่สามารถที่จะมาชนโลกได้นี่ครับเราค้นพบหมดแล้วอย่างไรก็ตามดาวเคราะห์น้อยที่ขนาดเล็กกว่า1 กิโลเมตรซึ่งถ้าตกลงมาบนโลกถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขนาดมืด3 วัน 7 วันแต่ว่าก็อาจจะทำให้หมู่บ้านหายไปสักหมู่บ้านหนึ่งยังเป็นสิ่งที่นักดาราศาสตร์พยายามค้นหาเพื่อที่จะเตือนภัยให้ได้และจะรู้ล่วงหน้าไหมครับขึ้นอยู่กับว่าใหญ่แค่ไหนผิวของมันสะท้อนแสงดีแค่ไหนถ้าสมมติว่าขนาดสัก500 เมตรเราอาจจะรู้ได้ก่อนประมาณ2 อาทิตย์ถ้าขนาดเท่ารถตู้เราอาจจะรู้ได้ก่อน3 วันดาวที่ชื่อนิบิรุก็โคจรเข้ามามันตั้งชื่อได้แฟนซีดีนะฮะแต่มันไม่มีเขาบอกประตูมิติจะเปิดมันไม่อยู่ในสาขาที่ผมศึกษาแน่ๆเลยนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าประตูมิติจะเป็นยังไงผมศึกษานี่ครั้งสุดท้ายตอนสมัยดูโดเรมอนนะฮะมีแผ่นดินไหวใหญ่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่มากก็น้อยเป็นเรื่องธรรมดาเขาบอก8 ถึง 13 มกราดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไม่จริงครับเขายังเตือน14 ถึง 31 มกราคม62โลกจะหยุดหมุนไม่มีนะครับเขาบอกต่างชาติรีบพากันหลบภัยในถ้ำหรือห้องใต้ดินคือตอนนี้มันไม่มีนะฮะแต่ตอนที่มันมีคือยุคสงครามเย็นขุดภูเขาหลบภัยเพราะว่าตอนนั้นมันอาจจะยิงนิวเคลียร์กันได้จริงๆเรื่องพวกนี้มีเตือนกันมาหลายรอบสิ่งที่แชร์ขึ้นมาเหล่านี้นะครับในฐานะนักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่ามันพิสูจน์ให้เป็นเท็จไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้นฐานของความจริงแล้วถ้าใครอยากจะเชื่อไว้ก่อนล่ะครับแล้วแต่ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเชื่อแล้วจะให้ขายบ้านด้วยหรือเปล่าคุณจะขายไหมแล้วจริงๆโลกเรามีภัยพิบัติใดต้องระวังไหมครับที่น่ากลัวกว่าก็คือภาวะโลกร้อนเป็นภัยพิบัติที่เราสร้างเองไฟป่าในอเมริการุนแรงมากขึ้นเรามีพายุที่แรงมากขึ้นเพราะว่าน้ำทะเลเราร้อนขึ้นจะมีระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเนื่องจากน้ำแข็งเขตขั้วโลกละลายกรุงเทพจะมีน้ำท่วมมากขึ้นในรุ่นลูกรุ่นหลานของเราอันนี้เกิดขึ้นแน่นอนทำนายได้ป้องกันได้ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์เราจะสามารถร่วมมือกันในระดับนานาชาติลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากแค่ไหนเป็นสิ่งที่เรายังเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องแกนโลกพลิกที่แชร์กันนี่เป็นยังไงครับนักวิทยาศาสตร์บอกได้แค่ว่ามันไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริงดังนั้นการที่จะแชร์ต่อไปก็ขอให้อยู่ในวิจารณญาณของทุกท่านเมื่อเราเลือกเชื่อในสิ่งใดนั่นคือเราได้ตัดสินใจรับผลพวงของสิ่งนั้นมาพร้อมกันด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ต้องมั่นใจในข้อมูลที่ถูกต้องถึงแชร์ถ้าไม่มั่นใจในข้อมูลไปแชร์อาจจะเกิดโทษกับคนที่รับข้อมูลนั้นได้นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์